เมื่อพระเทวีที่ทรงพระคันหนีจากสงครามชิงราชบัลลังก์จนให้กำเนิดพระมหาบุรุษที่เติบโตจนกลายมาเป็นชายหนุ่มเพียงผู้เดียวที่รอดพ้นจากเรือที่อับปางลงแต่ก็ต้องว่ายน้ำในมหาสมุทรนานถึง7 วันแต่ก็ยังมีเทพธิดาลงมาช่วยเหลือเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงไปติดตามกันได้ในพระมหาชนกค่ะอดีตการอันไกลโพ้นมาแล้วณกรุงมิถิลาแคว้นวิเทหะมีราชาปกครองพระนามว่าพระเจ้ามหาชนกพระเจ้ามหาชนกนี่นะคะก็มีพระโอรส2 พระองค์คือพระอริทธชนกพระโอรสพระองค์ใหญ่ซึ่งได้รับการแต่งตั้งให้เป็นอุปราชและพระโปลชนกพระโอรสองค์รองได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเสนาบดีในเวลาต่อมาพระเจ้ามหาชนกได้สวรรคตลงพระอริทธชนกก็ได้ขึ้นครองราชสมบัติเป็นพระราชาสืบต่อมาเป็นพระเจ้าอริทธชนกแล้วแต่งตั้งพระอนุชาพระโปลชนกเป็นอุปราชค่ะทั้ง2 พระองค์ก็ช่วยกันดูแลบ้านเมืองสืบต่อมาเวลาผ่านไปก็เหมือนทุกอย่างจะดำเนินไปด้วยดีแต่ก็มีอำมาตย์คนหนึ่งซึ่งไม่ค่อยพอใจในการบริหารราชกิจของพระโปลชนกจึงหาเรื่องไปกราบทูลพระเจ้าอริทธชนกว่าพระโปลชนกนั้นคิดก่อการกบฏซ่องสุมผู้คนคิดจะยึดราชบัลลังก์ของพระองค์แต่พระเจ้าอริทธชนกก็ไม่ได้เชื่ออำมาตย์นะคะก็ปล่อยเรื่องราวนี้ให้ผ่านไปจนเมื่ออำมาตย์เข้ามากราบทูลยุยงบ่อยครั้งเข้าจิตใจที่เชื่อมั่นในพระอนุชาก็เริ่มคลายลงจนในที่สุดพระเจ้าอริทธชนกก็มีรับสั่งให้จับพระโปลชนกไปจองจำไว้ในคฤหาสน์ในพระราชนิเวศค่ะในระหว่างที่ถูกจองจำพระโปลชนกเสียใจเป็นอย่างมากเพราะจงรักภักดีกับพระเชษฐามาโดยตลอดจึงตั้งสัจจาธิษฐานว่าหากข้าพเจ้าคิดไม่ซื่อต่อพระเชษฐาแล้วขอเครื่องจองจำจงพันธนาการข้าพเจ้าอย่างแน่นหนาแต่หากข้าพเจ้ามิได้คิดขบฏแล้วไซร้ขอให้เครื่องพันธนาการนี้จงหลุดออกจากมือและเท้าแม้ประตูเรือนจำก็จงเปิดออกเถิดเพียงสิ้นคำอธิษฐานเครื่องจองจำก็หลุดออกประตูก็เปิดกว้างพระโปลชนกจึงเสด็จหนีออกจากที่คุมขังแล้วไปซ่อนตัวยังเมืองแถบชายแดนกรุงมิถิลาชาวบ้านแถบนั้นก็จดจำพระโปลชนกได้จึงบำรุงพระโปลชนกเป็นอย่างดีทำให้พระโปลชนกสามารถแผ่อิทธิพลไปทั่วแถบชายแดนโดยมีประชาชนเข้ามาสวามิภักดิ์และเป็นกำลังพลจำนวนมากพระโปลชนกจึงคิดว่าตัวเราจงรักภักดีกับพระเชษฐามาโดยตลอดแต่กลับถูกกล่าวหาว่าเป็นกบฏแต่บัดนี้สถานการณ์แปรเปลี่ยนไปเช่นนี้เราควรจัดการตามสมควรแก่กรณีนี้จากนั้นทรงประชุมพลแล้วเคลื่อนทัพไปยังกรุงมิถิลาเมื่อมาถึงชานกรุงมิถิลาพระโปลชนกก็ตั้งค่ายรออยู่แล้วให้คนแต่งสารไปให้พระเจ้าอริทธชนกบรรดาชาวเมืองและทหารเมื่อทราบว่าพระโปลชนกยกทัพมาต่างก็พากันไปเข้ากับพระโปลชนกเป็นอันมากเพราะเห็นว่าพระโปลชนกเป็นผู้จงรักภักดีแต่กลับถูกกระทำโดยไม่เป็นธรรมเมื่อพระเจ้าอริทธชนกได้อ่านสารของพระโปลชนกที่มีใจความว่าแต่ไหนแต่ไรมาข้าพระองค์จงรักภักดีต่อพระองค์ยิ่งแต่บัดนี้การเปลี่ยนไปแล้วพระองค์จะยินยอมมอบราชสมบัติให้แต่โดยดีหรือจะเข้าห้ามหันยุทธภูมิกันพระเจ้าอริทธชนกจึงทรงเรียกพระอัครมเหสีที่ทรงพระคันแก่ให้เข้าเฝ้าแล้วรับสั่งว่าการรบครั้งนี้ไม่อาจทราบได้ถ้าพระองค์เป็นอันตรายจงรักษาคันให้ดีแล้วเสด็จเคลื่อนพลออกจากกรุงมิถิลากองทัพของพระเจ้าอริทธชนกและพระโปลชนกก็เข้าต่อสู้กันอย่างดุเดือดแต่สุดท้ายแล้วนะคะด้วยความเข้มแข็งของกองทัพพระโปลชนกทำให้พระเจ้าอริทธชนกทรงพ่ายแพ้และสวรรคตการสมรภูมินั่นเองฝ่ายพระมเหสีของพระเจ้าอริทธชนกเมื่อทราบว่าพระสวามีสวรรคตแล้วจึงรีบเก็บของมีค่าใส่กระเช้าใส่ของใช้ข้าวสารทับและปิดด้วยผ้าเก่าๆแต่งกายแบบชาวบ้านแล้วรีบหลบหนีมาจากเมืองโดยไม่มีผู้ใดจดจำได้พระมเหสีของพระเจ้าอริทธชนกได้มาทางประตูทิศอุดรแล้วได้นั่งพักอยู่ที่ศาลาแห่งหนึ่งก็คิดว่าควรจะหนีไปที่ใดดีแล้วก็นึกขึ้นได้ว่ามีนครกาละจำปากะจ
จึงคิดที่จะไปที่นครแห่งนี้โดยเดชานุภาพแห่งพระโพธิสัตว์ที่อยู่ในครรภ์ของพระนางทำให้ท้าวสักกะเทวราชพิจารณาเหตุการณ์แล้วดำริที่จะลงมาช่วยเหลือจึงแปลงกายเป็นชายชราขับเกวียนมาถึงที่ศาลาที่พระนางนั่งพักอยู่พร้อมตะโกนถามขึ้นว่ามีใครจะไปนครกาลจัมปากะบ้างมีใครจะไปนครกาลจัมปากะบ้างเมื่อพระนางได้ยินก็ดีพระทัยรีบตอบว่าข้าแต่พ่อไปจ้ะฉันจะไปจ้ะแต่พระนางก็ขอฝากกระเช้าที่ถือมาเพราะมีน้ำหนักมากส่วนตัวพระนางจะขอเดินตามไปเพราะขึ้นเกวียนไม่ไหวแต่ชายชราผู้นั้นก็บอกพระนางว่าแม่จงนั่งบนเกวียนเถิดผู้ที่รู้จักขับเกวียนเช่นข้าพเจ้าไม่มีอย่ากังวลเลยด้วยอานุภาพแห่งพระโอรสในครรภ์แผ่นดินท้ายเกวียนก็สูงขึ้นทำให้พระนางสามารถขึ้นเกวียนได้โดยง่ายไม่ต้องปีนป่ายพระนางคิดว่าชายชราผู้นี้เป็นเทวดาแปลงมาแน่ๆจากนั้นชายชราแปลงก็นำพระนางไปสู่นครกาลจัมปากะที่อยู่ห่างออกไปถึง30 โยชน์ไม่นานนักชายชราก็ขับเกวียนมาถึงนครกาลจัมปากะแล้วก็บอกพระนางทำให้พระนางอัศจรรย์ใจยิ่งนักที่ใช้เวลาเพียงชั่ววันเดียวก็มาถึงได้ชายชราบอกให้พระนางเดินทางเข้าสู่นครแห่งนี้แล้วก็ขับเกวียนหายลับไปเมื่อพระนางเดินพ้นประตูเมืองเข้ามาก็มานั่งพักที่ศาลาริมทางแห่งหนึ่งแล้วคิดว่าจะทำยังไงกับชีวิตต่อจากนี้ดีในศาลานั้นเองค่ะมีพราหมณ์ที่สาปาโมกข์ผู้หนึ่งนามว่าอุทิจพราหมณ์มหาศาลได้นั่งพักอยู่เช่นกันมองเห็นพระนางเข้าก็เกิดนึกเอ็นดูสงสารขึ้นมาจึงไต่ถามพระนางไปว่าน้องหญิงแม่เป็นชาวบ้านไหนพระนางก็ตอบไปตามจริงว่าพระนางเป็นพระมเหสีของพระเจ้าอริ ธัชนกหนีภัยมาจากเมืองมิถิลามาที่เมืองนี้มิได้มีญาติพี่น้องอยู่ที่นี่เลยอุทิจพราหมณ์มหาศาลจึงบอกว่าหากเช่นนั้นอย่าวุ่นวายใจไปเลยข้าพเจ้าจักตั้งเธอไว้ในฐานะน้องสาวปฏิบัติดูแลเธอจากนั้นก็รับนางไปอยู่ที่เรือนของตนด้วยอานุภาพแห่งพระโพธิสัตว์ในครรภ์นางพรามณีภรรยาของอุทิจพราหมณ์มหาศาลก็รักใคร่อุปการะพระนางอย่างดีเช่นกันต่อมาพระนางก็ประสูติพระโอรสมีวรรณะงดงามทรงตั้งพระนามพระโอรสว่ามหาชนกกุมารตามพระนามของพระอัยกาพระกุมารนั้นก็ได้เติบโตขึ้นมาในนครกาลจัมปากะมีพละกำลังมากกว่าเด็กวัยเดียวกันมีเพื่อนเล่นเป็นเด็กวัยเดียวกันมากมายวันหนึ่งมหาชนกกุมารได้เล่นกับเพื่อนๆแล้วได้ลากเด็กคนหนึ่งไปด้วยกำลังมหาศาลเด็กชายผู้นั้นก็ร้องไห้บอกกับคนอื่นๆว่าลูกหญิงม่ายรังแกเอามหาชนกกุมารได้ยินดังนั้นก็แปลกใจค่ะเพราะเข้าใจว่าบิดาตนเองคือพราหมณ์ที่สาปาโมกข์มาโดยตลอดจึงเก็บความสงสัยนั้นไว้แล้วกลับไปถามพระมารดาว่าบิดาของตนเองคือใครพระมารดากลับตอบว่าพราหมณ์เป็นบิดาของลูกเมื่อมหาชนกกุมารไปเล่นกับเพื่อนๆอีกเด็กเหล่านั้นก็ยังคงพูดเย้ยมหาชนกกุมารว่าเป็นลูกของหญิงม่ายจึงโต้ตอบไปว่าพราหมณ์เป็นบิดาของเราแต่เด็กๆเหล่านั้นก็ยังถามว่าพราหมณ์เป็นอะไรกับเธอจึงคิดว่าพระมารดาต้องมีอะไรปิดบังเราแน่ๆพวกเด็กเหล่านั้นจึงพูดกับเราเช่นนี้มหาชนกกุมารจึงกลับไปถามพระมารดาอีกครั้งพระนางจึงจำเป็นต้องเล่าความจริงทั้งหมดให้พระกุมารฟังเมื่อมหาชนกกุมารได้ทราบความจริงทั้งหมดแล้วนับแต่นั้นต่อมาใครมาพูดว่าตนเป็นลูกหญิงม่ายก็มีได้โกรธเคืองหรือเอาใจใส่แต่อย่างใดจากนั้นก็ตั้งใจเล่าเรียนศึกษาหาความรู้ในศิลปะวิทยาการต่างๆโดยตั้งใจว่าจะไปทวงคืนราชสมบัติกรุงมิถิลากลับมาให้จงได้จนเมื่อมีพระชนได้16 พรรษาพระมหาชนกที่มีรูปงามและพละกำลังเต็มเปี่ยมก็ได้ร่ำเรียนศิลปะวิทยาการจนเจนจบจึงเข้าไปพบพระมารดาแล้วทูลว่าจะขอเดินทางไปค้าขายเพื่อรวบรวมทรัพย์สินเงินทองแล้วหาหนทางกู้บ้านเมืองกลับมาให้ได้พระมารดาจึงนำทรัพย์สินที่ติดตัวมาเมื่อตอนหลบหนีมามอบให้พระมหาชนกเพื่อเป็นทุนค้าขายนั่นคือแก้วมณีแก้วมุกดาและแก้ววิเชียรแต่พระมหาชนกก็รับไว้เพียงแต่แก้วมณีเท่านั้นแล้วก็ลาพระมารดาไปขึ้นเรือบรรทุกสินค้าที่ไปค้าขายในดินแดนสุวรรณภูมิ
เรือสินค้าล่องไปเรื่อยๆด้วยดีจนมาถึงวันที่ 7ก็ต้องเผชิญกับพายุและคลื่นลมแรงซัดเรือจนเรือโอนเอ็นไปมาบรรดาลูกเรือต่างพากันอกสั่นขวัญหายกลัวว่าเรือจะจมลงต่างพากันอ้อนวอนเทวดาขอให้รอดชีวิตแต่พระมหาชนกกลับไม่คิดแบบนั้นค่ะเขาคิดว่าเรือนี้จะต้องอับปางลงเป็นแน่จึงรีบกินอาหารเนยใส่คลุกขันทศกรให้อิ่มแล้วนำผ้ามาชุบน้ำมันแล้วนำมานุ่งห่มเพื่อที่เวลาอยู่ในน้ำจะได้ลอยตัวในน้ำได้ง่ายยิ่งขึ้นในตอนนั้นนะคะคลื่นก็ซัดเรือไม่หยุดจนผู้คนบนเรือต่างก็ตกลงไปในน้ำฝูงสัตว์ร้ายที่อยู่ในน้ำก็ค่อยกระโจนพุ่งขึ้นมากัดกินเป็นอาหารจนน้ำในบริเวณนั้นสีแดงฉานเต็มไปหมดพระมหาชนกเห็นภาพนั้นจึงปีนขึ้นไปยังเสากระโดงเรือเมื่อพระมหาชนกขึ้นไปจุดสูงสุดเรือก็ค่อยๆอับปางลงในมหาสมุทรพระมหาชนกที่ยืนอยู่บนยอดเสากระโดงเรือก็มองหาทิศที่เป็นกรุงมิถิลาว่าอยู่ทิศทางไหนมองหาจุดปลอดภัยทางทิศนั้นแล้วกระโดดพุ่งตัวลงไปในน้ำข้ามพ้นจุดที่พวกสัตว์ร้ายใต้น้ำนั้นได้อย่างปลอดภัยค่ะแล้วก็ว่ายน้ำในมหาสมุทรด้วยพละกำลังถึง7 วัน 7 คืนในเวลานั้นเองนางมณีเมขลาซึ่งเป็นผู้ที่เท้าจตุโลกบาลได้มอบหมายให้ดูแลรักษามหาสมุทรแต่นางมิได้ตรวจดูมา7 วันแล้วก็ได้กลับมาสอดส่องดูพบเห็นว่าพระมหาชนกกำลังว่ายน้ำอยู่ในมหาสมุทรมาถึง7 วันแล้วจึงได้เหาะมาหาแล้วกล่าวทดสอบว่านี่ใครเมื่อแลไม่เห็นฝั่งก็อุตสาหะพยายามว่ายอยู่ท่ามกลางมหาสมุทรท่านรู้อำนาจประโยชน์อะไรจึงพยายามว่ายอยู่อย่างนี้นักหนาฝ่ายพระมหาชนกที่ว่ายน้ำข้ามมหาสมุทรมานานถึง7 วันโดยที่ไม่ได้พบเจอผู้ใดเลยก็แปลกใจค่ะว่าอยู่ๆมีนางฟ้ามาปรากฏกายพูดด้วยเลยตอบไปว่าดูก่อนเทวดาเราไตร่ตรองเห็นปฏิปทาแห่งโลกและอานิสงส์แห่งความเพียรเพราะฉะนั้นถึงจะมองไม่เห็นฝั่งเราก็ต้องพยายามว่ายอยู่ท่ามกลางมหาสมุทรนางมณีเมขลาได้ต้องการที่จะฟังต่อจึงกล่าวต่อไปว่าฝั่งมหาสมุทรลึกจนประมาณไม่ได้ย่อมไม่ปรากฏแก่ท่านความพยายามอย่างลูกผู้ชายของท่านก็เปล่าประโยชน์ท่านไม่ทันถึงฝั่งก็จักตายพระมหาชนกก็ตอบกลับไปว่าผู้ใดรู้แจ้งว่าการงานที่ทำจะไม่รู้ล่วงไปได้จริงๆชื่อว่าไม่รักษาชีวิตของตนถ้าผู้นั้นละความเพียรในฐานะเช่นนั้นเสียก็จะพึงรู้ผลแห่งความเกียจคร้านท่านก็เห็นผลแห่งกรรมประจักษ์แก่ตนแล้วไม่ใช่หรือคนอื่นๆจมในมหาสมุทรหมดเราคนเดียวยังว่ายข้ามอยู่และได้เห็นท่านมาสถิตอยู่ใกล้ๆเรานั้นจักพยายามตามสติกำลังจักทำความเพียรที่บุรุษควรทำไปให้ถึงฝั่งแห่งมหาสมุทรนางมณีเมขลาได้ฟังวาจาอันหนักแน่นของพระมหาชนกก็กล่าวสรรเสริญความเพียรพยายามจึงช่วยเหลือพระมหาชนกโดยการอุ้มร่างของพระมหาชนกไปส่งยังเมืองมิถิลาเมื่อสัมผัสกายทิพย์ของเทพธิดาพระมหาชนกก็หลับไปค่ะนางมณีเมขลาได้อุ้มพาพระมหาชนกไปวางไว้ยังแผ่นศิลาในสวนแห่งหนึ่งของเมืองมิถิลาแล้วนางมณีเมขลาก็กลับไปรักษามหาสมุทรดังเดิมในช่วงเวลานั้นเองพระเจ้าโปลชนกก็ได้สวรรคตลงโดยไม่มีผู้ใดสืบราชบัลลังก์ต่อเพราะทรงไม่มีพระราชโอรสมีเพียงแต่พระธิดาองค์เดียวพระนามว่าเจ้าหญิงสิวลีแต่ก่อนที่พระเจ้าโปลชนกจะสวรรคตนะคะก็ได้ตรัสสั่งไว้กับเหล่าเสนาอำมาตย์ไว้ว่าให้มอบราชสมบัติให้กับผู้ที่มีความสามารถครบทั้ง4ประการคือประการแรกต้องเป็นผู้ที่ทำให้พระธิดาพอพระทัยได้ประการที่2ต้องสามารถรู้ได้ว่าด้านไหนเป็นด้านหัวนอนของบัลลังก์ลูกสี่เหลี่ยมประการที่3ต้องสามารถยกพันธนูหนักขนาด 1,000 คนธรรมดายกถึงจะยกขึ้นได้และประการสุดท้ายต้องสามารถชี้บอกขุมทรัพย์ทั้ง16แห่งได้เมื่อพระเจ้าโปลชนกสวรรคตแล้วถวายพระเพลิงพระบรมศพไปแล้วบรรดาเสนาบดีขุนนางเหล่าทหารแม้แต่ชาวประชาทั้งหลายต่างก็อยากที่จะเป็นผู้สืบราชสมบัติแต่เพียงข้อแรกก็ไม่มีใครสามารถทำให้เจ้าหญิงสิวลีพอพระทัยได้เพราะทุกคนล้วนแต่พยายามเอาพระทัยเจ้าหญิงจนเกินควรจนเจ้าหญิงสิวลีมองว่าชายเช่นนี้เสียลักษณะของผู้ที่จะมาเป็นผู้นำปกครองบ้านเมืองจนต้องขับไล่ออกจากพระราชวังไปเสีย
บรรดาปุโรหิตและขุนนางผู้ใหญ่จึงปรึกษากันว่าในข้ออื่นๆอีก3ประการก็ยังไม่มีผู้ใดจะทำได้เช่นกันในที่สุดก็หาทางออกได้โดยการทำพิธีเสี่ยงราชรสเพื่อค้นหาบุคคลผู้มีบุญญาธิการสมควรแก่การปกครองบ้านเมืองราชรสเสี่ยงทายนั้นก็ได้แล่นออกจากพระราชวังเข้าไปในสวนแล้วหยุดอยู่ที่ตรงหน้าแท่นศิลาที่พระมหาชนกนอนหลับอยู่ปุโรหิตและเหล่าขุนนางอำมาตย์ที่ติดตามราชรสนั้นมาก็ให้ประโคมดนตรีขึ้นพระมหาชนกได้ยินเสียงกึกก้องก็ลืมพระเนตรขึ้นมาเห็นราชรสปุโรหิตและขบวนที่ติดตามราชรสมาก็มิได้แสดงอาการตื่นตกใจแต่อย่างใดปุโรหิตจึงคิดว่าบุรุษผู้นี้มีสติปัญญาดีไม่ตื่นตกใจง่ายๆแล้วทูลอัญเชิญพระมหาชนกให้เป็นราชาปกครองเมืองเมื่อพระมหาชนกทราบว่าพระราชาเมืองนี้สวรรคตไม่มีพระโอรสมีเพียงพระธิดาคือเจ้าหญิงสิวลีพระองค์เดียวก็ทรงรับเป็นกษัตริย์ปกครองเมืองพระมหาชนกได้ตรัสถามเหล่าขุนนางว่าพระเจ้าโปลชนกตรัสสั่งอะไรไว้บ้างก็ได้รับคำตอบเรื่องการทดสอบความสามารถทั้ง4ประการฝ่ายเจ้าหญิงสิวลีเมื่อทราบว่าได้ผู้สืบราชสมบัติแล้วจึงคิดทดสอบพระมหาชนกโดยการให้ราชบุรุษไปทูลเชิญเสด็จมาที่ปราสาทของพระนางแต่พระมหาชนกก็นิ่งเฉยเสียมิได้เสด็จไปเจ้าหญิงสิวลีให้คนไปทูลเชิญถึง3 ครั้งก็ยังมิสนพระทัยจนวันหนึ่งพระมหาชนกเสด็จไปหาเจ้าหญิงที่ปราสาทเองโดยมิได้บอกล่วงหน้าเจ้าหญิงสิวลีจึงตกพระทัยรีบมาต้อนรับและเชิญเสด็จประทับนั่งบนบัลลังก์พระมหาชนกจึงหันไปตรัสกับเหล่าขุนนางที่ติดตามมาด้วยว่าข้อแรกที่บอกว่าทำให้เจ้าหญิงพอพระทัยนั้นเราทำสำเร็จแล้วการที่เจ้าหญิงเสด็จมาต้อนรับและเชิญเราประทับนั่นแสดงว่าทรงพอพระทัยเราส่วนปริศนาข้อที่2พระมหาชนกนั้นได้พิจารณาอุบายจึงทรงถอดเข็มทองคำบนพระเศียรยื่นให้เจ้าหญิงสิวลีแล้วมีรับสั่งว่าเธอจงวางเข็มทองคำนี้ไว้พระนางสิวลีเห็นว่าเป็นเข็มทองคำจากพระเศียรจึงทรงรับเข็มทองคำไปวางไว้เบื้องหัวนอนแห่งบัลลังก์นั้นจึงทรงชี้ว่าทิศนั้นคือหัวนอนแห่งบัลลังก์ปริศนาข้อที่3พระมหาชนกได้ยกคันธนูที่มีน้ำหนัก1,000 แรงคนยกขึ้นมาได้อย่างน่าอัศจรรย์ปริศนาข้อสุดท้ายพระมหาชนกก็สามารถระบุขุมทรัพย์ทั้ง16แห่งเมืองมิถิลาได้อย่างครบถ้วนบรรดาขุนนางและชาวเมืองต่างก็สรรเสริญปัญญาของพระองค์พระมหาชนกจึงได้ขึ้นครองราชสมบัติกรุงมิถิลาแล้วอภิเษกกับเจ้าหญิงสิวลีในที่สุดค่ะพระมหาชนกโปรดให้เชิญพระมารดาและพราหมณ์ทิสาปาโมกจากนครกาละจำปากะให้มาอยู่ยังกรุงมิถิลาแล้วอุปถัมภ์บำรุงให้สุขสบายต่อไปจากนั้นทรงทำการฉลองสมโภชเป็นการใหญ่มีการตั้งโรงทานทั้ง6 ทิศนับแต่นั้นมากรุงมิถิลาก็มีแต่ความสุขร่มเย็นมาโดยตลอดต่อมาพระนางสิวลีก็ได้ทรงพระครรภ์แล้วประสูติพระโอรสมีพระนามว่าทีคาวุกุมารเมื่อเจริญวัยขึ้นพระมหาชนกก็ทรงแต่งตั้งให้เป็นอุปราชวันหนึ่งพระมหาชนกได้ประทับช้างเสด็จพร้อมด้วยข้าราชบริพารไปยังอุทยานที่ใกล้ประตูอุทยานนั้นมีมะม่วง2 ต้นต้นหนึ่งไม่มีผลเลยและอีกต้นหนึ่งมีผลเต็มต้นอันมีรสหวานอร่อยเต็มต้นแต่มิได้มีผู้ใดเก็บผลเพราะพระราชายังมิได้เสวยพระมหาชนกมองไปเห็นจึงเก็บเอาผลหนึ่งจากต้นมาเสวยก็พบว่ามีรสหอมหวานอร่อยดุจรสโอชาทิพย์จึงทรงคิดว่าในตอนเสด็จกลับจะกินให้มากแล้วเสด็จเข้าไปภายในอุทยานคนอื่นๆเมื่อเห็นว่าพระราชาเสวยผลไม้มีรสเลิศแล้วก็เก็บเอาผลมากินกันจนหมดฝ่ายคนเหล่าอื่นยังไม่ได้ผลนั้นก็ทำลายต้นไม้ให้หักโค่นลงเมื่อพระมหาชนกเสด็จกลับออกมาพบว่าต้นมะม่วงที่มีผลนั้นหักโค่นถูกทำลายลงก็ตรัสถามเหล่าอมาตย์ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นจึงทรงดำริว่าต้นนี้มีวันหน้าสดเขียวตั้งอยู่แล้วเพราะไม่มีผลแต่ต้นนี้ถูกหักโค่นลงเพราะมีผลแม้ราชสมบัตินี้ก็เช่นกับต้นไม้มีผลบรรพชาเช่นกับต้นไม้หาผลไม่ได้ภัยย่อมมีแก่ผู้มีความกังวลย่อมไม่มีแก่ผู้ไม่มีความกังวลก็เราจักไม่เป็นเหมือนต้นไม้มีผลจักเป็นเหมือนต้นไม้หาผลไม่ได้
เราจักสละราชสมบัติออกบวช เมื่อพระมหาชนกเสด็จกลับมายังพระราชวังก็แต่งกายดังนักบวชแล้วเสด็จออกจากเมืองไปเมื่อพระนางศิวลีทรงทราบจึงรีบเสด็จติดตามมาอ้อนวอนให้พระมหาชนกเสด็จกลับแต่ก็ไม่เป็นผลพระนางศิวลีจึงเสด็จตามพระมหาชนกไปเรื่อยๆจนทั้งสองได้เห็นสุนัขตัวหนึ่งได้คาบเนื้อในปากวิ่งมาเมื่อสุนัขตัวนั้นเห็นทั้งสองพระองค์ก็ตกใจปล่อยเนื้อในปากแล้ววิ่งหนีไปพระมหาชนกเห็นว่าก้อนเนื้อนี้เจ้าของทิ้งแล้วจึงหยิบมาเสวยพระนางศิวลีก็เสียพระทัยแล้วบอกว่าทำไมพระสวามีเสวยเนื้อที่สุนัขทิ้งแล้วพระมหาชนกตรัสว่าเธอไม่รู้จักความวิเศษของบิณฑบาตนี้เพราะเขาต่อมาทั้งสองพระองค์ได้พบเด็กหญิงผู้หนึ่งสวมกำไลข้อมือข้างหนึ่งมีกำไล2 อันอีกข้างมีกำไลอันเดียวทำให้เวลาเดินจึงมีเสียงกระทบกันพระมหาชนกจึงตรัสบอกพระนางศิวลีว่ากำไลข้างเดียวนั้นไม่มีอะไรกระทบจึงไม่มีเสียงแต่ข้างที่มีกำลัง2 อันนั้นมี2 อันจึงกระทบกันเปรียบเสมือนคนที่อยู่2 คนย่อมกระทบกระทั่งกันแต่ถ้าอยู่คนเดียวก็จะสงบสุขพระนางศิวลีได้ฟังแต่ก็ยังคงติดตามพระมหาชนกต่อไปค่ะจนมาพบนายช่างทำลูกศรพระมหาชนกจึงตรัสถามว่าเวลาดัดลูกศรเหตุใดจึงต้องหลับตาข้างหนึ่งนายช่างตอบว่าถ้าลืมตา2 ข้างจะไม่เห็นว่าข้างไหนตรงข้างไหนคดเหมือนคนอยู่2 คนมักจะขัดแย้งกันถ้าอยู่คนเดียวย่อมไม่ขัดแย้งใครพระมหาชนกจึงหันมาตรัสกับพระนางศิวลีแล้วยืนยันว่าพระองค์ต้องการที่จะแสวงหาความสงบไม่ประสงค์ที่จะมีเรื่องกระทบอันเกิดจากการอยู่ร่วมกับคนหมู่มากอีกต่อไปพระนางศิวลีได้ฟังก็ทรงร่ำไห้แล้วจำต้องกลับกรุงมิถิลาแต่งตั้งตีฆาวุกุมารขึ้นเป็นกษัตริย์ปกครองเมืองแทนแล้วพระมหาชนกก็เสด็จไปสู่ป่าหิมพานต์เพื่อบำเพ็ญสมาบัติต่อไปโดยมิได้กลับคืนสู่พระนครค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวของพระมหาชนกหรือมหาชนกชาดกว่าด้วยเรื่องการบำเพ็ญวิริยะบารมีหนึ่งในเรื่องทศชาติชาดกของพระพุทธเจ้าที่เรารวบรวมมาเล่าให้ฟังกันนะคะหากมีข้อมูลใดตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ค่ะถ้าชื่นชอบฝากกดแชร์กดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ชาแนลเทพเทศทำผลงานออกมาเล่าให้ทุกๆคนฟังกันอีกแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ